เขาช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้างครับครับในวันนี้เมื่อเราทราบถึงการประสบเหตุนะครับเราก็ได้จัดกำลังทหารนะครับเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในขั้นต้นซึ่งประกอบไปด้วยตัวกองร้อยที่รับผิดชอบพื้นที่ก็คือกองร้อยรบพิเศษที่ฐานประตูผานะครับเราได้จัดชุดหมอเดินเท้านะครับหมอเดินเท้าเข้ามาดูแลราษฎรในพื้นที่นะครับรวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่สหอำนวยความสะดวกในการจราจรบริเวณนี้ขณะนี้กำลังของเราทั้งหมดก็จะช่วยราษฎรในการขนย้ายนะครับสำหรับการปฏิบัติในพื้นที่ต่อไปเนี่ยเรากำลังประสานกับวันนี้ได้ประสานกับทางท่านอำเภอและทางแม่มอนะครับก็จะได้จัดหาพื้นที่ที่จะให้ราษฎรได้แก้ปัญหาได้ชั่วคราวไปก่อนครับมาจากอะไรมันจะเกิดมาจากฝนไหมมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์เมื่อกี้ผมไปเดินดูเนี่ยผมถึงรถจอดข้างล่างนี้นอกจากชั้นดินเหนียวที่เราเห็นข้างบนเนี่ยล่างลงไปนี่มันเป็นกรวดครับไม่กรวดน้ำมันก็ไหลได้ใช่มันเลยลื่นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันกรวดจากตรงนี้เราไม่เห็นผมเลยว่าจะต้องได้ยินหน้าผมเห็นลงไปถ้าเมตรเดียวก็เจอชั้นกรวดแล้วเนี่ยนะก็เลยพรุ่งนี้ก็เลยจะมาเจาะดูว่าชั้นกรวดชั้นอะไรที่มันลึกแค่ไหนถ้ามีนะฮะตอนนี้เราถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแก้ปัญหา